ความรุนแรงจะปกครองโลก ส่วนแกคือคนที่ต้องสังเวย หนวกหู เข้มแข็งจะอยู่รอดผู้อ่อนแอจะต้องตาย หุบปาก แล้วคนอย่างแก